สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่กับอิงกาตอนนี้เราฆ่าแอสกอร์และฆ่าอิงกาฟาวีไปแล้วขอโทษที่ลืมถ่ายเอาเซตแล้วก็เซตทีนึงแล้วก็ตัวเคแล้วก็เค111โอเคตัวจิโนไซต์อันนี้เดี๋ยวเราลองไม่ฆ่าใครดูโอเคลุยชื่อ ZZKK1 นี่วัดดีข่อยชื่อฟิกอุ้ยเล่นยังไงเล่นไม่เป็นตกมาพวกโอเคไปต่อจะมีฟาวี่อยู่ใช่ไหมโอเคโย่ฉันฟาวี่เดอะฟลาเวอร์เอ้ยอะไรบางอีกเนี่ยคือโลกอเล็กซ์แล้วโอเคฉันจะสอนวิธีอยู่ตรงนี้ได้ขั้นแรกฉันต้องทำให้เธอรู้จักวิธีนี้ก่อนโอ้เธอต้องหลบถึงฉันนะนี่เป็นการกดลูกศรเลเวลของเธอจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ดาเมจแรงขึ้นโอ้ใช่ไหมวิ่งอีกโอเคเดี๋ยวพลังให้ฉันไม่ได้นะฉันจะรีเจนเลือดให้เธอแต่ถ้าเธอโดนมันฉันจะรีเจนเลือดให้เธอแล้วเลเวลเธอก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเว้ยอุ๊ยอ้าวเกียร์นี่มันจะเกียร์ต่างหากมันเลิกไปแล้วยึดฆ่าแล้วมันถูกฆ่าโอ้โอ้ไปใช่รีเจนเลือดจริงด้วยก่อนเห็นลูกตาของฟาวีไหมเขากำลังคุณแม่เธอเรียกร้องด้วยทางจะเข้าปราสาทนี่จริงโอเคจะให้เราไปโยกคันโยกกดให้เราหันหน้าไปทางนี้แล้วกด A เห็นไหมอันนี้อย่าไปเชื่อฟังไอ้นี่นะต้องเชื่อฟังไอ้นี่ก็นี่แหละคนโง่เขาแบบว่าโอ้ไม่เอาอะอันนี้หลอกดูอันนี้ปุ่มผิดไม่รู้จะเป็นยังไงถ้าลองกดผิดอันนี้เราไม่เล่นโหมดซีโร่ไซส์โอเคนะเราไม่ได้เล่นโหมดซีโร่ไซส์แต่ผู้ยมหยอกข้อเราเล่นไปดีกว่าได้สูงเลยโอเคจะพากับดักฝากกับดักเข้าไปต้องซับซ้อนแน่นอนผ่านละไปต่อเอ้ยรอด้วยเอาวิ่ง
เล่นหมูเจียวไฟค่าไม่หมดเลยจะมาทำไมกูไม่มีโทรศัพท์ทางนี้เราพอจำได้ให้เราฝากกับดักตรงนี้เอาไปอย่างนี้จากนั้นก็มาทางนี้จำไม่ได้นะถ้าเราตกลงไปมันจะมีที่บอกว่าที่เซฟเกมผีเราคุยกับมันไปไม่ไร้ประโยชน์มากท่านี้พอลุกได้อยู่โอ้ลุกได้มันโจมตีมันไปเรื่อยๆมันที่หิวเลือดด้วยเอาเพลงไปอันนี้พอลุกยากมากโจมตีโอเคจัดการที่ผีแล้วมาเนี่ยนี่พี่เหรอทางนี้เราไปทางบนนี่นั่นเป็นพวกเต่าพวกกบอะไรพวกนี้อย่าไปสนใจมีคันโยกทางนู้นอย่าไปจะมีมอนสเตอร์ดักเองเพื่อนอย่าน้อยด้วยโยกคันโยกตรงนี้ไม่มีคันโยกตรงนั้นมีคันโยกนั้นไม่มีคันโยกเราจะเอามาทำเพื่อดูกระเป๋าก่อนกระเป๋ากดตัววีเปิด2อ้าวแต่ถ้าเสียงเราแห้งไปเจ็บคอพอดีเพิ่งหายป่วยทางนี้ให้เราไปทางเจอมีดเนี่ยทางที่ว่ามันไปหาทางภาษา
แบบเก็บมีดหรือไม่เก็บก็ได้โอ้ต้นไม้ใบแห้งแหละใครโทรมาเอาไปนอนถ้าเราอยากได้ที่ฮิวอ่ะโอเคพายของโคเรียวเลือดเท่าไหร่เลือด20แล้วเราต้องไปบอกโคเรียวเรื่องอันนั้นอะเรื่องชั้นใต้ดินเซเว่นยังมาทำลูกโอ้ยังไม่ได้ถามเลยโอเคเราถามเรื่องรูนแล้วก็ถามไปแล้วเร็วลุกเข้าไปแล้ววิ่งปูนจู่ๆก็เกิดอะไรขึ้นไปละเราจะตัดตอนที่คุยกับโทเรียลเสร็จแล้วโอเคเรามาถึงโรงเรียนพายกับโทเรียลเลือดเต็มเราจะไม่ฆ่าโทเรียลว้าวคือทำการหลุดออกจากนั้นที่เราคุยด้วยโอเคเงือบไปยิ้มเงือบไปยิ้มเราไปละแต่ออกไปจากรูนเดอร์สักทีแค่มิกทนตัวเดียวที่เราก็ต้องจัดการทิ้งว้าววี
under tale โอเคโอเคเราจะไปเจอแซนเดินไปเรื่อยๆแซนเดินมามันตลกไม่หรอแต่โอ้ไม่นกไม่ฉันมานายต้องรีบพร้อมตัวโคมไฟเหมือนนั่นนะโอ้งานจะลอสงานการไม่อะไรดูไพเบลัสกระทืบดินทำไมดินไม่มีให้แกกระทืบเล่นนะตึดึกมันจะมีเสียงตึดึกเนี่ยนี่ไงตึดึกฮ่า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 เอ๊ะยังมาเดินเล่นอีกโอเคตอนนี้น้องฉันจะไปแล้วโอเคไงเซนไปดีกว่าแซนไม่ต้องแซนนะแซนเขาจะไปฉี่ทางวุ้นนี่ไม่มีหางเหี่ยวไว้ค่ะว้าวอันนี้แซนหันทางนู้นพอเวลาหันด้านนู้นด้านนี้โต๊ะแซนหมุนตัวลาด้วยแซนเฮ้ยเจ้าหมาอันนี้ให้อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆโอเคหมามันนี่ละกระดูกหมานี่มันแค่โอเคท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่พาร์ทหน้านะบาย